ลพบุรีเป็นเมืองสำคัญเก่าแก่เมืองหนึ่งตั้งแต่สมัยทวารวดีหรือราวพุทธศตวรรษที่11ถึง16เคยอยู่ใต้อำนาจมอญและขอมจนกระทั่งในตอนต้นของพุทธศตวรรษที่19คนไทยจึงเริ่มมีอำนาจขึ้นในดินแดนแถบนี้เริ่มจากประวัติศาสตร์ของลพบุรีในสมัยขอมตามพงศาวดารโยนกได้กล่าวถึงการสร้างเมืองของลพบุรีหรือละโวในครั้งเริ่มแรกเลยว่าพระเจ้าการวันดิษฐ์เป็นโอรสของพระเจ้าตักศิลาเจ้าเมืองขอมเป็นผู้สร้างละโวในแคว้นหรืออาณาจักรทวารวดีเมื่อราวพุทธศักราช1002ชาวละโวเป็นชนชาติในตระกูลที่ใช้ภาษามอญและเขมรแต่ต่อมาอาณาจักรขอมได้เกิดความแตกแยกมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างโดยเฉพาะเหตุการณ์เกี่ยวกับละโวคือได้แยกเมืองออกเป็นอิสระมิได้ขึ้นอยู่กับขอมดังเดิมแต่กลับมาเป็นเมืองด้านตะวันออกของอาณาจักรทวารวดีของมอญซึ่งเกิดขึ้นใหม่ภายหลังครั้นถึงพุทธศักราช1400กษัตริย์แห่งขอมพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระเจ้าชัยวรมันที่3ทรงพระปรีชาสามารถกู้อำนาจของขอมกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งแม้อาณาจักรทวารวดีในยุคนี้ก็ตกอยู่ในพระราชอำนาจของกษัตริย์พระองค์นี้ด้วยละโวได้รับการพิจารณายกย่องฐานะของเมืองให้เป็นเมืองลูกหลวงซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรขอมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา3แคว้นด้วยกันคือ 1. แคว้นสุพรรณภูมิรวมไปถึงแคว้นทวารวดีด้วย 2. แคว้นเฉลียง 3. แคว้นหริพุนชัยพุทธศักราช1465พระเจ้าสุชิตราชแห่งกรุงศรีธรรมราชสุธรรมนครหรือสเทอร์มอนได้ยกกองทัพมาตีอาณาจักรขอมอีกครั้งและปรากฏว่ายึดเอาละโวไว้ได้แต่ต่อมาพวกมอญก็ตีแคว้นสุพรรณภูมิกลับคืนไปได้อีกครั้นถึงรัชสมัยของพระเจ้าจันทประโชตในปีพุทธศักราช1576พระเจ้าอนุรุตหรืออโนราธามังช่อกษัตริย์แห่งพุกามได้กรีธาทัพเข้าเหยียบถึงชานเมืองละโวและไม่เพียงจะยึดเอาดินแดนของละโวไว้เป็นเมืองขึ้นของพุกามเท่านั้นพระเจ้าอนุรุตยังได้ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าหญิงแก้วประพานเชษฐภคินีของมเหสีแห่งพระเจ้าจันทประโชตอีกด้วยพระเจ้าอนุรุตกับเจ้าฟ้าแก้วประพานมีโอรสพระองค์หนึ่งพระนามว่าพระเจ้าจอลูซึ่งได้ครองละโวในระยะต่อมาด้วยปีพุทธศักราช1612โอรสพระเจ้าจันทประโชตและเจ้าฟ้าปฏิมาสุดาดวงจันทร์มีพระนามว่าพระนารายณ์ได้ทรงกู้อิสรภาพของละโวจากพระเจ้าจอลูได้สำเร็จแล้วครองละโวสืบต่อมาโดยเปลี่ยนนามเมืองจากละโวให้เป็นลพบุรีแต่ได้ทรงย้ายราชธานีมาตั้งที่วัดเดิมพร้อมกันนั้นก็ให้สร้างเมืองอโยธยาที่ลำน้ำป่าสักขึ้นเป็นเมืองท่าในระยะนี้แสดงให้เห็นว่าละโวยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของขอมแต่การปกครองที่ขอมดำเนินการอยู่นั้นไม่สู้จะเข้มงวดกวดขันนักลพบุรีซึ่งอยู่ในฐานะเป็นเมืองขึ้นจึงมีส่วนที่จะต้องส่งให้กับขอมนั่นก็คือปลาแห้งพุทธศักราช1702กษัตริย์แห่งโยนกนครหรือโยนกเชียงแสนเสียเมืองให้แก่กษัตริย์เมืองเมาคือขุนเสือขวัญฟ้าหรือเจ้าคำฟ้าได้พาคนอพยพหนีออกจากเมืองมาครั้งแรกและได้พักอยู่ที่เมืองแปบที่กำแพงเพชรต่อมาได้เลื่อนมาอยู่ที่บ้านแพรกและสร้างเป็นเมืองไตรตรึงขึ้นพร้อมกันนี้ได้ประกอบอาณาเขตการปกครองรวบเอาลพบุรีเข้าอยู่ในพระราชอาณาเขตด้วยต่อมามีกษัตริย์องค์หนึ่งครองเพชรบุรีมีพระนามว่าพระเจ้าสิริชัย
หรือพระเจ้าพระนมสิริชัยได้ขอพระธิดาของพระเจ้ากูกรุงไตรตรึงให้กับพระโอรสซึ่งเป็นรัชทายาทและมีพระนามว่าสิริชัยเหมือนกันเจ้าชายแห่งเพชรบุรีกับเจ้าหญิงแห่งลพบุรีมีพระโอรสด้วยกันซึ่งต่อมาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งและในระยะเวลาใกล้ชิดกันนี้เองรัชทายาทของเพชรบุรีได้เป็นกษัตริย์และทางลพบุรีกษัตริย์ผู้ครองเมืองได้สิ้นพระชนม์ลงโดยไม่มีโอรสสืบราชสมบัติดังนั้นจึงต้องรวมกับเพชรบุรีซึ่งมีชื่อในยุคนี้ว่าเทพสิริชัยนครระยะเวลาดังกล่าวนี้อยู่ในราวพุทธศักราช 1781 ถึง 1856 ซึ่งเป็นระยะเวลาก่อนสมัยสุโขทัยและต้นสมัยสุโขทัยและในลำดับต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ในสมัยสุโขทัยมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีใจความว่าถึงสมัยสุโขทัยไทยสามารถยึดอำนาจการปกครองจากขอมและตั้งตนเป็นอิสระได้ในสมัยสุโขทัยและพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยมีพระราชอำนาจมากทรงสามารถแผ่พระราชอาณาเขตครอบคลุมดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทั้งหมดในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชดังนั้นลพบุรีจึงตกอยู่ในความปกครองของสุโขทัยด้วยและอยู่ในฐานะเป็นเมืองหน้าด่านเพื่อรับศึกซึ่งมาทางทิศตะวันออกของสุโขทัยครั้นถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรืออู่ทองได้ทรงตั้งราชธานีขึ้นใหม่ณกรุงศรีอยุธยาโดยรวบรวมเอาแคว้นสุพรรณภูมิสิริธรรมราชและลพบุรีเข้าไว้ในพระราชอาณาเขตซึ่งอำนาจในการปกครองของไทยจากกรุงศรีอยุธยาได้เพิ่มขึ้นโดยลำดับในที่สุดก็ได้แคว้นสุโขทัยเข้ามารวมอยู่ด้วยสำหรับลพบุรีในระยะนี้ปรากฏว่าเป็นเมืองสำคัญขึ้นมาโดยลำดับคือเป็นเมืองด่านสำคัญและเมืองลูกหลวงเพราะเมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งได้ราชาภิเษกแล้วในพุทธศักราช 1893 ก็ทรงโปรดให้พระราเมศวรราชโอรสมาครองลพบุรีครั้นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสวรรคตลงเมื่อพุทธศักราช 1912 สมเด็จพระราเมศวรก็ลงมาครองกรุงศรีอยุธยาทว่าครองได้ไม่นานนักสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่งก็เสด็จจากสุพรรณบุรีมาครองกรุงศรีอยุธยาโดยสมเด็จพระราเมศวรก็ทรงยินยอมแต่โดยดีแล้วได้กลับมาครองลพบุรีดังเดิมสมเด็จพระราเมศวรเสด็จมาครองลพบุรีเป็นครั้งที่สองนี้จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 1931 สมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่งได้สวรรคตจึงได้กลับลงมาครองกรุงศรีอยุธยาสืบต่อมาในฐานะที่ลพบุรีเป็นเมืองลูกหลวงและเป็นเมืองด่านสำคัญของกรุงศรีอยุธยาได้มีการสร้างค่ายประตูหอรบอย่างมั่นคงแต่สิ่งเหล่านี้ได้ถูกรื้อลงหมดพร้อมกับรื้อกำแพงเมืองสุพรรณบุรีและนครนายกในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิเพราะพระองค์ได้ทรงพิจารณาสิ่งก่อสร้างเพื่อให้เป็นประโยชน์ในทางยุทธศาสตร์ของเมืองเหล่านี้และเกรงว่าจะเป็นภัยต่อกรุงศรีอยุธยาเสียเองเมื่อข้าศึกยกเข้ามาถ้าหากเมืองเหล่านี้รับข้าศึกไว้ไม่ได้ข้าศึกก็จะยึดเอาเป็นที่มั่นแล้วโจมตีกรุงศรีอยุธยาต่อไปได้จึงได้มีคำสั่งให้รื้อถอนออกไปเสียในราวพุทธศักราช 2092 ถึง 2111 ถึงปีพุทธศักราช 2208 เมื่อครั้งแผ่นดินของสมเด็จพระนารายมหาราชทรงพิจารณาเหตุการณ์บ้านเมืองและการติดต่อกับชาวต่างประเทศซึ่งเริ่มทวีขึ้นโดยลำดับในรัชสมัยของพระองค์และเข้าใจว่าชาวต่างประเทศอาจนำมาทั้งผลดีและผลเสียในส่วนที่จะเป็นผลเสียนั้นก็ได้ทรงพิจารณาหาทางป้องกัน
คราวนี้ความสำคัญของลพบุรีก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะทรงพระราชดำริเห็นว่าพระนครศรีอยุธยาอยู่ใกล้ทะเลกำปั่นถ้าเกิดสงครามขึ้นกับชาวต่างประเทศแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่ากรุงศรีอยุธยาจะไม่ปลอดภัยจึงได้โปรดให้สร้างเมืองลพบุรีไว้เป็นราชธานีขึ้นอีกครั้งสมเด็จพระนารายมหาราชโปรดให้สร้างราชธานีขึ้นที่ลพบุรีแล้วก็โปรดให้สร้างป้อมไว้ป้องกันข้าศึกซึ่งมาจากทางทะเลอีกโดยมีบาทหลวงโทมัสชาวอิตาลีเป็นผู้รับอาสาสร้างสมเด็จพระนารายมหาราชเสด็จมาประทับที่ลพบุรีเวลาหน้าน้ำและฤดูหนาวคือระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนเมษายนรวมกันทั้งสิ้นปีละประมาณ8เดือนอันหนึ่งพระองค์ได้สวรรคตณพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ที่ลพบุรีเมื่อวันที่13กรกฎาคมพุทธศักราช2231เมื่อสิ้นรัชกาลของสมเด็จพระนารายมหาราชแล้วลพบุรีก็ค่อยๆหมดความสำคัญไปมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ลพบุรีได้ถูกปล่อยปละละเลยมาตั้งแต่สิ้นรัชกาลของสมเด็จพระนารายมหาราชเรื่อยมาจนสิ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในตอนต้นๆก็ยังคงเป็นลพบุรีที่มิได้รับการบูรณะซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงประการใดจนกระทั่งถึงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ลพบุรีก็เริ่มมีความสำคัญขึ้นอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้ก็เป็นเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้มีพระราชดำริเห็นว่ากรุงเทพมหานครอาจได้รับการรุกรานจากต่างประเทศได้โดยง่ายเพราะเหตุการณ์ในระยะนั้นปรากฏว่าฝรั่งเศสได้เที่ยวยึดเอาดินแดนต่างๆรอบเมืองไทยไปเป็นเมืองขึ้นของตนเช่นยึดเอาดินแดนของยวนใต้ไป3จังหวัดและยึดเอาเขมรทั้งประเทศให้ไปขึ้นอยู่กับฝรั่งเศสเมื่อมีภัยกลับมาสู่ประเทศรอบเมืองไทยพระองค์จึงมีพระราชปรารภสร้างลพบุรีเพื่อเป็นที่ประทับต่อไปเพราะทรงเห็นว่าที่กรุงเทพอยู่ใกล้ทะเลและถูกรุกรานง่ายข้าศึกที่มาก็มาทางทะเลเป็นส่วนมากในครั้งนี้โปรดให้สร้างพระที่นั่งและซ่อมแซมพระราชวังเก่าเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช2406เป็นต้นมาลพบุรีจึงเริ่มมีความสำคัญต่อมาอีกโดยลำดับปีพุทธศักราช2470ประเทศไทยเปลี่ยนระบบการปกครองจากราชาธิปไตยมาเป็นประชาธิปไตยแล้วในขณะนั้นจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีมองเห็นความสำคัญของลพบุรีในฐานะเมืองทหารจึงได้วางโครงการขยายเมืองลพบุรีให้ใหญ่โตยิ่งขึ้นคือสร้างกลุ่มทหารขึ้นทางฝั่งตะวันออกของทางรถไฟเรียกว่าค่ายสมเด็จพระนารายมหาราชนอกจากสร้างค่ายทหารแล้วยังได้จัดสร้างสิ่งอื่นๆอีกมากมาย